ตี้นำเสนอผัดบวบใส่ไข่หรือผัดไข่ใส่บวบก็แล้วแต่จะว่าไปนะคะส่วนประกอบก็ประกอบด้วยบวบ2ลูกไข่3ฟองแล้วก็เครื่องปรุงเราล้างบวบให้สะอาดแล้วก็มาปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ชอบเราจะหั่นบวบเสร็จพักไว้ตำกระเทียมหรือทุบกระเทียมให้แตกนะคะกระเทียมจะมีประโยชน์แล้วก็มีกลิ่นหอมเมื่อเรามาทุบให้แตกให้เกิดน้ำมันกระเทียมตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป 1-2 ช้อนชาเมื่อน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปคั่วกระเทียมให้หอมเหลืองแล้วก็ตอกไข่ลงไปค่ะคนไข่ให้คนไปเรื่อยๆจนไข่สุกนะคะเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสผงชูรส1 ช้อนชาเกลือครึ่งช้อนชาซอสปรุงรสถั่วเหลือง1 ช้อนชาคนให้เข้ากันหลังจากนั้นก็นำบวบที่หั่นไว้ใส่ลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าบวบและไข่ให้เข้ากันชิมดูก็รสได้ตามที่ชอบแล้วก็ปิดไฟตักมารับประทานได้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยมีประโยชน์และให้คุณค่าทางอาหารสูงเช่นกันขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่องฟู้ดฮิลวาไรตี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามขอบคุณค่ะ